รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเย้ถึงแล้วครับครับผมไม่เคยมาเลยมีใครที่เคยมาบ้างผมเคยมานี่ก็มาตอนแบบประมาณปี 1อะไรตอนเธอได้หรือเปล่าให้ฉันกี่คะแนนดูมือกูดิโอ้ตื่นเต้นอ่ะมองไปแล้วผมกลัวสวัสดีครับทุกวันเสาร์9 โมงครึ่งนะครับพบกับพวกเราในรายการเฟรนครับ แล้วเฟรนของเราในวันนี้นะครับคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเตตะวันในร่างผู้หญิงนะฮะอุ้ยส่วนอีกคนหนึ่งนะครับผมก็เป็นน้องที่รักแล้วก็สนิทกับคุณมากและขอเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ให้กับแขกรับเชิญที่อยากมามากๆนั่นก็คือซิงและแจงครับเย้สวัสดีครับสวัสดีครับเห็น2คนนี้เขาแบบว่าเขาดูสนิทกันสนิทกันมานานหรือยังนานแล้วนะจริงรู้จักแบบมาตั้งแต่มันแบบเป็นเหมือนจิ้งเหลนประมาณกี่ปีคือตอนนั้นน่ะเหมือนแบบว่าไปแคสที่หนึ่งด้วยกันคือหนูอะเห็นมาแล้วว่าแบบโอเคคนนี้ติดด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้รู้จักอะไรก็มีคนนี้ก็คือซิงอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แบบรู้ชื่อได้ไงเราไปถามคนนี้เป็นอะไรกันอะรู้ได้ไงว่ายิ้มนี่กระจกเหรอนี่ไงกระจกแล้วก็อีกสักพักแบบไม่นานเลยก็มีคนแบบแอดไลน์มาแล้วก็ทักมาแล้วจำได้ว่าท็อปิกที่ทักไปอยากชวนมา cover เพลงใช่และทำ cover นะมันก็ถามว่าแบบว่าร้องเพลงได้ไหมร้องอันนี้ก็แบบโอเคลองส่งไปส่งเดโมไปให้ด้วยเลยคือตอนนั้นคือกี่ปีมาแล้วนะ6 7 8 ปี9 ปีประมาณผมอยู่ประมาณม4ม5แล้วพอสุดท้ายก็มาเจอกันใน GMTV ก็เป็นเพื่อนร่วมค่ายกันเนอะใช่พออยู่ใน GMTV เคยไปเที่ยวด้วยกันบ้างปะส่วนมากไปเป็นกลุ่มใช่ก็ไปกับพวกพี่อะไรอย่างเงี้ยไปตีแบดอะไรอย่างเงี้ยใช่หรือเปล่าวันนี้จะให้2คนนี้เนี่ยไปเที่ยวสวนสนุกกันถามนิดนึงว่าทั้ง2คนชอบเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวกันไหมชอบมากจริงไม่ได้กลัวแต่แค่แบบไม่ชอบเครื่องเล่นไม่ชอบเครื่องเล่นแล้วแจนเป็นคนชอบเล่นเครื่องเล่นเสียวๆคือไม่กลัวเลยใช่ป่ะเป็นคนกลัวชอบ ดูเป็นคนแบบกล้าทำก็ไม่กลัวป่ะผมก็ไม่กลัวเดี๋ยวเราขอขั้นเวลานิดนึงเนื่องจากรายการนี้ทำให้ผมเสียหมวกไปเยอะชาวบ้านที่น่ารักผมเลยส่งหมวกมาให้4 ใบผมเลยจะแจกจ่ายแล้วประเด็นคือมันมีความน่ารักที่มันเป็นชื่อด้อมของเขาพอดีแล้วมันหมวกที่ชาวบ้านทำให้มีทั้งหมด4 ลายเป็นครับทานตะวันทานตะวันแน่นอนว่าซิซี่เนี่ยสัญลักษณ์ใหม่แจนเขาเป็นทานตะวันงั้นให้แจนเลยครับและของซิงในเมื่อแจนเป็นทานตะวันซิงก็ต้องเป็นตะวันส่วนคุณอากับผมเนี่ยผมเป็นหัวใจฟ้าเลยกันคุณอาเป็นรถเฟนครับโอเคได้งั้นวันนี้พี่จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่แจนกับซิงเคยเชื่อว่าแจนกับซิงไม่เคยมาเที่ยวด้วยกันเราจะพาทั้ง2คนมาเที่ยวด้วยกันที่ Dream World นั่นเองเป็นเครื่องเล่นหวาดเสียวเป็นยังไงตื่นเต้นไหมโอเคแต่ว่าตอนนี้คือเรากำลังไปดิมเวอร์กันใช่ไหมใช่แต่ระหว่างทางที่ผมเล่นเกมจนแบตหมดมีพาวเวอร์แบงค์ให้ยืมไหมไม่เป็นไรเลยซิงเพราะออนิวนิสัยไม่ได้นะมีที่ชาร์จรอบตัวแต่ก็ต้องไปชาร์จข้างหน้าไม่ต้องพูดว่ารอบตัวจะชาร์จข้างหน้าทำไมรอบตัวไหนไม่เห็นมีเลยนี่คือพอร์ตที่ชาร์จที่สามารถชาร์จแบตได้ตลอดเวลาแต่ผมไม่มีสายไม่เป็นไรเลยยังไงมีแล้วยังไงคืออันนี้ก็มีที่ชาร์จ2 ที่เลยเสียบตรงนี้คุณอาเสียบตรงนี้เสียบอีกรูนึงเหรอตรงนี้ก็มี1นี่ก็มี2นี่ก็มี3เฮ้ยกินนอนในรถได้แล้วปะเนี่ยได้เพราะอะไรเพราะว่าพื้นที่ข้างหลังก็กว้างขวางไปหมดเลยตอนนี้นะครับผมแบตก็พร้อมแล้วนะครับคนก็พร้อมแล้วเพราะฉะนั้นไปดีมเวิลด์กันเลยผมไม่เคยมาเลยมีใครที่เคยมาบ้างผมเคยมานี่ก็มาตอนแบบประมาณปี 1อะไรเงี้ย
มา หรอมาตอนปี1เหรอ ใช่ อ๋อโอเค ซิงอ่ะ เด็กอะครับเด็กมากแต่ว่าไม่แน่ใจเรื่องอายุ แต่ว่ามาบ่อยอยู่ในช่วงเด็กๆ แต่ก็ไม่ได้มานานแล้ว อ่ะไปเข้าไปข้างในกัน โอเคได้ครับ ไปตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่เรือรถบัมงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นรถบัมกันถามติดเดียวไม่ถามเยอะขับรถเก่งไหม ผมว่าฝีมือผมก็สกิลพอตัวอยู่ แจนล่ะแจน เก่ง ผมว่าในที่เนี้ยทุกคนขับรถเก่งหมดอ่ะ มี ก็ลองดูจากอ่ะ ลองเล่นเลยไหมหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนไม่ละลายกระเด็นน้ำลายกระเด็นเลย พอแล้วคันเร่งคืออะไรคันเร่งคืออะไรอ่ะ ซ้ายเหยียบซ้าย ข้างบนมันจะมีกลมๆอยู่ ไปเปล่าเหยียบไม่ไปเหรอ ไปเปล่าไม่ไปเหรอ ไม่คุณบิดพวงมาลัยผิดอยู่หรือเปล่า บิดพวงมาลัยผิดอยู่หรือเปล่า ลองบิดพวงมาลัยคันอื่น นั่นไง ไปแล้ว ไล่บี้มันเลยแล้วค่อยๆหักมันนี่เลยชอบอะไรอย่างนี้ชอบความรุนแรงเอาอีกชอบมาก ถ้ามีบ้านอยากมีรถบัม เอาไหมเอาไหม มีรถบัมในบ้าน เอาไหมซื้อสนามรถบัมไปไหม เอาครับ เดี๋ยวซื้อให้นะครับเดี๋ยวพามาเล่นใหม่นะ เขาพาลูกมาเที่ยวค่ะ แจนเป็นไงบ้าง ปกติเอาอย่างนี้เราเป็นคนชอบความรุนแรงไหม ชอบเล่นแต่ว่าอันเนี้ยไม่เคยเล่นรถบัมมาก่อน แล้วก็พอเข้าไปเล่นปุ๊บเรารู้สึกว่าฉันมาเล่นทำไมวะ มันเล่นมันแบบมันรู้สึกแบบเหมือนโดนรถชนจริงๆแล้วมันโดนหลายครั้ง แต่ในขนาดพี่อ่ะอยากเอาอีกเรื่อยๆอีกหลายๆตาเลยนี่ แต่เมื่อกี้ตอนเห็นหน้าแจนอะขับอยู่ นั่นแหละเป็นช็อตที่คิดว่าฉันมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยแล้วมันก็ต้องมาโดนรถชนอยู่ตรงนี้วะ แล้วซิงเป็นไงบ้าง ผมชอบช็อตสุดท้ายช็อตที่แบบก่อนปิดพอดี ผมโดนติดอยู่ในลม ปิดลมอะไรมันไม่มีลม ติดอยู่ในร่อง ไม่มีร่องด้วย ติดอยู่ในช่อง มุมกำแพง มุมเขาพูดอย่างนี้เลยใจผมแบบมาเลยชอบโดน ไม่คือจังหวะเมื่อกี้ก่อนจบอะพี่เตอะมันหันข้างๆพอดีแล้วผมก็พุ่งมาปุ๊บพี่เตมันหันมามองแล้วเล่นใหญ่ อยากเล่นหนัง เล่นใหญ่มาก วินาทีที่ซิงพูดเข้ามามันแบบ ใจก็กลัวนะ แต่ใจก็อยากโดนอ่ะชอบถ้าเล่นแรงๆอย่างนี้เอาเลยแต่ถ้าเสียวๆผมขอ เดี๋ยวคุณเป็นพิธีกรหรือคุณเป็นแขกรับเชิญ ใช่เป็นพี่กรแทนวันนึงนะ ไหวไหมไหวก็ไปเด้ ขึ้นเป็นอย่างเงี้ยช้าขึ้นช้ามากพอถึงจุดสูงสุดอะมันเหมือนตึกมันเหมือนเครื่องตึกแล้วก็ เบนครับเบนครับ All New Nissan Almera เมื่อกี้นะครับผมเราไปเล่นรถบัมนะครับเป็นของโปรดของซุงซิงแล้วก็เตตะวันไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเอาใจสาวๆของเราบ้างนะครับนั่นคือน้องแจนนั่นเองนะโดยการพาแจนมาเล่นรถไฟเหาะครับ แจนที่ออกตัวแล้วว่าชอบเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียว ใช่ แต่ผมกับซิงไม่ค่อยชอบ อันเนี้ยผมอ่ะมีความกลัวน้อยกว่าตากล้องของผมเคยไปร่วมประสบการณ์กับผมคือที่นาโกย่าเป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดในโลกขึ้นเป็นอย่างเงี้ยช้าขึ้นช้ามากพอถึงจุดสูงสุดอะมันเหมือนตึกมันเหมือนเครื่องตึกแล้วก็เกือบนาทีอะวินาทีความเสียวของมันยาวนานแบบมันเหมือนหลุดเข้าไปอีกมิติไม่ได้เวอร์เลยมันแบบยังไม่ได้ว่าเดี๋ยวเหมือนกัน
พี่บอกเลยหลังจากที่พี่ผ่านนาโกย่าแล้ว พี่รู้สึกว่าอันนี้เป็นเสียงร้องของ ไม่ต้อง เจี๊ย พู บ ดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ มันจะไม่มีซิงคนเก่าอีกต่อไป เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเล่นให้ดู สกีดปะเนี่ย ไม่รู้ ไม่หรอก งั้นเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงมิกซ์ของแต่ละคนกันว่าใครใช้เสียงมิกซ์ได้ดีหรือใครใช้เสียงสูงเสียงต่ำอะไร เสียงโลก เสียงโล เรามาดูกันดีกว่าว่าสกิลการร้องเพลงของแต่ละคนจะเป็นยังไงบนเครื่องเล่น ผมเป็นผู้ชายผมไม่กรี๊ดให้คนอื่นดู ใช่ ผมกลัวผมไม่ชอบเลยทำไงดีตอนแรกไม่กลัวตอนนี้เริ่มละ มันเร็วแล้วเนี่ยเอาอีก ไม่ต้องเอียงเลย โอ้ย ตื่นเต้นครับ มันตื่นเต้นจริงๆครับ ผมมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว เตรียมถุงอ้วกให้ซิงด้วยค่ะ ถ้าเราบอกว่าเราไม่กลัว มันก็จะไม่กลัว ใช่ แต่ผมกลัวไง เป็นไรอะ ตรงไหนอะ วิวเหรอเสียวทำไหมเสียวทำไหมยังเลยยัง ไป ไม่ ทำบุญวันไหม โอ้ยโอ้ย อะไรนะ โอ้ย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  ตอนนี้สมมติว่าตอนนี้กำลังเล่นละครอยู่แล้วก็มีความสุขมันต้องมีความสุขเร็วแล้วก็มีความสุขเต้ข้างหลังทำไมเงียบจังเลยอ่ะ โอ้ยจะร้องเพลงอะซิงไม่ยอมร้องกับหนูอะรักเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนน ดูมือกูดิ โอ้เลือดตาขึ้นมายังรู้สึกว่าอันนี้เป็นเสียงร้องของเจี๊ยบ ผมเป็นผู้ชายผมไม่กรี๊ดให้คนอื่นดู ใช่ ไหวปะ เอาจริงป่ะ อยากถอดถุงเท้าให้ดูมากเลยตอนเนี้ย ทำไมอ่ะเปียกเหรอ แต่พูดตรงๆอย่างหนึ่งเลยปะนาโกย่า10อะอันนี้ประมาณแบบ4หรืออะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ชอบนี่คือเข้าใจว่าคนไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้พี่แต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นจ้ะ ไม่ขนาดนั้น ใช่ผมว่าผมค่อนข้างโอเคมากเดี๋ยวครั้งถ้ามีโอกาสได้ครั้งต่อไปผมจะลองลืมตาดู แต่ผมไม่หลับตา จริงไม่หลับตาเหรอ แต่ว่านั่งอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูว่าเครื่องเล่นต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ที่นี่นะครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในซิกเนเจอร์ของ Dream World นะครับ นั่นก็คือเมืองหิมะนั่นเองอุ้ยยังไม่ทันเข้าก็รู้สึกหนาวขึ้นมาแล้ว จริงปะ ไปดู มาแล้วสโหน เหมือนตอนเด็กไหม ก็บอกว่าแบบเหมือนจะไม่หนาว คือตอนนี้เย็นหูกับมือรู้สึกปะ ใช่ เข้าใจแล้วว่าหูมันหลุดได้อะ ไหนขอลองหน่อย แล้วเป็นปะเวลาแบบหนาวอะปากมันจะพูดได้ไหมมันอ้าไม่ถูกแล้วมันจะพูดแล้วร่างปากมันแปลกๆกันหมดเลยอะ แล้วเป็นไงเหมือนตอนเด็กไหมที่เคยมาเหมือนปะ ก็เหมือนเดิมนะเอาจริงๆแล้วแต่ว่าแค่รู้สึกว่าตอนเด็กๆตอนเรามาตอนแรกอะเรารู้สึกว่าที่นี่มันกว้างมาก เพราะว่าตอนนั้นตัวแค่นี้ ดูเป็นเมืองอะ ใหญ่ แต่ความหนาวก็คือเหมือนเดิมเลยแต่เดี๋ยวจะพาไปเล่นอันหนึ่ง อะไร มันจะเป็นแบบตัวสไลเดอร์ มา อยากเล่นแล้วตื่นเต้นอ่ะ อันนี้ก็น่าสนุกเหมือนกัน หนาวครับ ที่คนพบมากกว่าความหนาวคือ มองลงไปแล้วผมกลัว คือซุ่มซิงเสนอใช่ไหมนะเสนอเองแต่กลัวเองครับ ไปเลย เตะคนแรก เสียว จับด้านข้างไว้ครับพร้อมนะครับ ขอบคุณครับ
ำยังไงกันบ้างครับ ผมจะไม่โวยวายอีกแล้วประเทศไทยเป็นเมืองร้อน โอเค ร้อนได้ ร้อนเถอะร้อนเถอะผมรู้สึกว่าผมชอบนะ มันไม่ค่อยหวาดเสียวเท่าของแบบที่ผมเล่นอันนั้นนะผมโอเคเลย ผมอยากเล่นหลายๆรอบเลย อันนี้แบบเพิ่งเคยมาครั้งแรกอะบ้างอยู่นะสนุกดี ดีไหม นะดี เอาจริงๆมันเหมือนเป็นสถานที่จำลองอะแต่มันก็ได้บรรยากาศ ใช่ ตรงนี้จริง เข้าใจแล้วนะทำไมที่คือตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่านายเดินหนีเขาหนาว ๆไหนแพนกวินเดินยังไง แล้วเคยเห็นป่ะเรือเพนกวินมันล้มตัวหนึ่งอ่ะมันจะล้มระเนระนาด ไหนลองไหนลอง เราจะมาลองเล่นเครื่องเล่นที่ค่อนข้างหวาดเสียวดูบ้างหวาดเสียวสุดๆไปเลยล่ะ ก็เสียสุดๆเลย ใช่ แถวนี้มีแต่ผู้ชายใจมดบอกเลย แจนยาวพี่ไปรวมกับ2คนนะ ใช่พี่อาร์มถึงแม้ว่าจะป่วยแต่เล่นได้ทุกอย่าง เครื่องเล่นอันนี้มีชื่อว่าอะไรครับ มีชื่อว่าวิหกสายฟ้า ช่วยด้วยฉันโดนวิหกรัด แต่ว่ารัดได้แป๊บเดียวสักพักทำไม เดี๋ยวหน่อยหันหน้าหน่อยมันเวียนหัว เฮ้ย สนุกนะชอบพูดตรงนะ หันหน้าเล่นไง นี่หันหลังไปหา ตอนแรกรู้สึกว่าชิวๆ แล้วคิดว่าเอ้ยไม่เห็นอะไรกระจอก แต่ตอนนี้เวียนหัวปะ เว้นหัว ไม่นะ นี่คือการวอร์มแสดงว่าไปต่อเฮลิเคนได้ใช่ไหม เอาเวลา ออกทางโน้น เล่นเวลา ไปอย่าใจปลาซิล เล่นเหรอ ผมเล่นได้ ผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วเฮลิเคนมันก็แค่แบบขึ้นลงอย่างนี้ อ๋อ ไม่เห จ ร ริง อ ลงขึ้นลงแล้วก็ ติ้วคืออะไรอ่ะ พี่หัวใจของเรา เบนครับเบนครับ All New Nissan Almera มาถึงเครื่องเล่นที่มีชื่อว่าเฮอริเคนนะฮะที่คุณ2คนน่ะกลัวนักกลัวหนาวว่าแบบ เอ้ย ไม่เอาไม่เล่นไม่เอาไม่เล่น กลัว ในพจนานุกรมฉบับผมไม่รู้จักคำว่ากลัว แล้วฉบับเตตะวันรู้จักคำว่ากลัว เพราะ ไหม รู้สึกเราไม่ต้องรีบก็ได้ เพราะว่าเครื่องเนี้ยคนที่จะรีบมีคนเดียวคือเคนเขาเป็นไง เฮอริเคน เพราะเราค่อยๆ เฮอริเคน Yes เราค่อยๆ แต่ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้เปลี่ยนทุกสิ่งที่2คนนี้เคยเชื่อแล้วว่าเล่นไม่ได้นะ แต่ตอนนี้เขาจะกล้าเล่นแล้ว แต่จริงๆเฮลิเคนมันก็แค่แบบขึ้นลงอย่างนี้ อ๋อ ไม่เหร ชิง อ ช้าเหรอ ขึ้น อ๋อชิ ลง ช้า ขึ้นลงแล้วก็ อย่าให้กูเห็นนะว่าอย่างนี้นะ ติ้วคืออะไรอ่ะ พี่หัวใจของเรา ใหญ่เปรี้ยว ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อยากเล่นเลย ขึ้นมาแล้วเริ่มวิว เวลเว ตอนแรกไม่กลัวตอนนี้กลัวแล้วอ่ะ ไม่กลัวไม่กลัว เฮ้ยใจเริ่มไม่ดีว่ะ 3 นาทีครับ รอบหนึ่งครับ 3เลยเหรอ ขอหาได้ไหมคะ ลืมตาสิเพื่อนลืมตา แค่นี้ใช่ป่ะมันมีแค่นี้ใช่ป่ะ หมดแล้วไอ้บ้าลืมตาได้แล้วอะไรเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลย
ที่จะลองแล้วว่ามีจนเงียบไปอ่ะมันร้อนในใจมันไม่ได้ไม่ร้องมันไม่ได้หยุดมันไม่ได้ชินนะแต่มันไม่ไหวอ่ะที่แบบไม่ไหวแล้วทุกจังหวะ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตะลุยโลกในฝันของพวกเรา 4 คนนะครับ Dream World นั่นเอง ฝันร้ายนะสิ ฝันร้ายเหรอ ถ้าเกิดคุณมองย้อนกลับมาอีก10 ปีข้างหน้าคุณกลับมาวันเนี้ยมันอาจจะเป็นวันที่จดจำ จำได้เคยร้องไห้อยู่ตรงนี้ ไม่ได้ร้องไห้จ้ะ กูเคยร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาอยู่บนเครื่องเล่น แต่ละคนชอบเครื่องเล่นอะไรบ้างวันนี้ โฮลิเคนมั้งกูอ่ะโอ้ ชอบอะไรชอบอะไร รถบัม รถบัมซิงชอบอะไร ผมกับชอบเฮอริเคนเหรอ เฮ้ยมาสาย มึงไม่ได้ชอบมึงจะบัมกู มาที่แจนบ้างแจนชอบเครื่องไหนวันนี้ ชอบบ้านหิมะ บ้านหิมะ ใช่รู้สึกแบบตื่นเต้นนะเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยน่าจะเข้ามาตั้งแต่ตอนเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเหมือนจริงแล้วมีหิมะแบบตกอะไรเงี้ยสวยด้วย พี่ยามอะครับพี่ยามชอบเครื่องไห ผ น มชอบเฮอริเคนแต่ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานมาเปลี่ยนทุกสิ่งที่เคยเชื่อถามแขกรับเชิญดีกว่านะครับวันนี้มาเฟรนด์คลับนะฮะกับพี่เตแล้วก็พี่อาร์มความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ หลาย ๆ อย่างมันก็คิดว่าแบบมันก็เป็นเครื่องเล่นเด็ก ๆ ใช่ไหมแล้วพอแบบได้ลองมาเล่นจริง ๆ มันเหมือนแบบได้กลับมาย้อนวัยในวัยที่เราเป็นอยู่ตรงนี้จริง ๆ ก็ไม่ได้เหมือนมาทำงานอะมันก็เหมือนมาเที่ยวจริง พอได้มาเที่ยวนี้ก็สนุกแล้วก็แบบเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรเงี้ยแบบได้กรี๊ดได้นู่นนี่ด้วยทำด้วยกันอะไรเงี้ย ครับผมก็ถือว่าสนุกสนานกันทั้ง 4 คนเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับต้องขอบคุณสถานที่ของเราด้วยนะครับ ที่ให้พวกเราได้มากรี๊ดกราดโวกเวกโวยวายกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ ขอบคุณ Dream World นะครับผ ๆ ขอบ ม คุณครับ ที่สำคัญนะครับผมขอบคุณ All New Nissan Almera ด้วยนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะเป็นคนขับพาทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยเองครับ ผมอยากไปที่ที่มันโอดโถงแล้วก็สะดวกสบายเย็นๆ นั่นก็คือที่ ออนินิสันเมร่าครับ ไปทุกคนกลับบ้านกันครับเด็กๆไป ทุกคนทำไมผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ ปะโถ่พูดจะได้ยินอะไรเราพอ New Nissan Almera คันนี้เนี่ยภายในเขาใช้วัสดุดูดซับเสียงที่มีคุณภาพทำให้ไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากข้างนอก รวมทั้งการสั่นสะเทือนด้วยทำให้ภายในเนี่ยเงียบมากๆเลยนะขณะนี้เรากำลังจะขับรถกลับนะครับผมเรารถติดมากๆเลยด้วยนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้เราแบบหงุดหงิดมากกว่าเดิมเพราะว่าภายในเนี่ยมันมีแค่เสียงของพวกเรา เสียงภายนอกมันทำอะไรเราไม่ได้ ใช่ ต้องขอบคุณ All New Nissan Almera มากเลยนะครับ ดีมากๆ เหมาะกับวิ่งในเมืองหลวงที่ควันและฝุ่นและเสียงมากมาย สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ขอบคุณมากๆ จริงรู้อย่างนี้ต้องไปอะไรแล้วครับ จับอะไร จับพวงมาลัย ไม่ใช่จับอะไร จับขา ไม่ใช่จับอะไร จับแขน จับจองใครนะสนใจ All New Nissan Almera สามารถไปจับจองได้เลยนะครับผม งั้นให้นักร้องและนักแสดงและนักร้องนักดนตรีฝากผลงานนิดนึงดีกว่า ฝากด้วยนะคะซิซี่นั่นเองนะคะ ก็เพลงเปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหมมี Daddy Arm นะคะ ไม่ได้ฟีเจอริ่งนะฟีเจอริ่งกับณนนท์ ฟิกกับณนนท์แต่ว่ามี Daddy ที่ไปช่วยเรื่องเสื้อผ้าเหมือนเดิม Stylist เดี๋ยวมีซีรีส์ปลายปีค่ะติดตามด้วยนะคะ มาที่น้องซุงสิงบ้าง มีกิฟเต็ด graduation ฝากรถโรงเรียนครับปลายปีนี้น่าจะได้เจอยาย The Grandson กันอีกรอบ และสัปดาห์หน้านะครับ เราจะพาเฟรนคนไหนมาอีกต้องคอยติดตามในเฟรนคลับนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เต อาร์ม และซิงแจนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ เราเจอได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนนแบบสองอยากให้เธอเป็นแฟนทำยังไงแล้วก็ติดตามเฟรนที่ผมจะพามาขึ้นรถด้วยเนี่ยเป็นลูกครึ่งเฟรนลูกครึ่งรุ่นน้องนั่นก็คือใครครับ คุณสิงโตปรัชญาครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่จัดให้ต่างประเทศจะต้องมาอยู่ตรงหน้าสิงรู้ว่าวันนี้มากับสิงโตที่เป็นช่างกล้อง คุณไม่เอากล้องมาหรอ ก็นี่ไงกระเป๋ากล้อง เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ในห้องแลบนะครับแบบเฮ้ยวันทูจีไม่ได้เป็นคนที่เกเร แต่ผมว่าแลบเดียวที่เกิดขึ้นตอนนี้คืออะไรปะอะไรนะขนจมูกกันแลบ ไม่ใช่แลบนั้น อันนั้นแลบ แลบ เดี๋ยวก่อนครับทุกคน ก่อนจะไปเนี่ยอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ไม่น่ามี น่าจะมีตรงนี้